เอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทวิเคราะห์เจาะลึกในครั้งนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นร้อนแรงที่มีการพูดถึงกันเยอะมากนั่นก็คือการอัปเดตครั้งสำคัญที่อาจจะสะเทือนวงการความเป็นส่วนตัวบนโลกบล็อกเชนดิจิทัลกันเลยทีเดียวครับพอพูดถึงเรื่องนี้คำถามแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวเลยก็คือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีความเป็นส่วนตัวจริงๆหรือเปล่าคือในยุคอินเทอร์เน็ตแบบนี้ทุกคลิกทุกการโอนเงินมันทิ้งรอยเท้าดิจิตอลไว้ตลอดเวลาใช่ไหมครับแล้วในโลกของบล็อกเชนล่ะมันลับจริงหรือแค่เราคิดไปเองสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือช่องโหว่ระหว่างความเชื่อกับความเป็นจริงนี่แหละครับหลายคนเข้าใจผิดมาตลอดว่าธุรกรรมคริปโตคือความลับขั้นสุดแบบไม่มีใครรู้แน่นอนแต่ความเป็นจริงก็คือบล็อกเชนสาธารณะส่วนใหญ่มันทำงานเหมือนสมุดบัญชีเล่มโตที่เปิดกลางเอาไว้ให้ใครก็ตามบนโลกนี้สามารถเข้าไปตรวจสอบและดูข้อมูลย้อนหลังได้ทั้งหมดเลยครับซึ่งนี่ก็นำไปสู่ส่วนที่1ของเราครับภาพลงตาความเป็นส่วนตัวในโลกดิจิทัลปัจจุบันระบบแบบดั้งเดิมมันเปราะบางกว่าที่เราคิดเยอะครับลองนึกภาพตามง่ายๆจากการเปรียบเทียบเรื่องการซื้อกาแฟที่แหล่งข้อมูลเขายกตัวอย่างไว้นะครับสมมติเราเดินไปซื้อกาแฟสักแก้วจ่ายเงินปุ๊บคนขายที่เป็นใครก็ไม่รู้สามารถมองทะลุเข้าไปในกระเป๋าเงินดิจิทัลของเราได้ทันทีเห็นเลยว่าเรามีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่แถมยังสืบประวัติการใช้จ่ายย้อนหลังไปได้เป็นปีๆอีกต่างหากโหฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบนบล็อกเชนทั่วไปการทำธุรกรรมแค่ครั้งเดียวอาจหมายถึงการถูกเปิดเผยข้อมูลการเงินของเราทั้งหมดเลยแล้วเรื่องนี้มันยิ่งน่ากังวลขึ้นไปอีกครับในส่วนที่2ภัยคุกคามจากการติดตามด้วยเทคโนโลยี AI พอข้อมูลมันถูกเปิดเผยง่ายขนาดนั้นปัญหามันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆแล้วครับวิทาลิก บูเทรีนผู้ก่อตั้งอีเธเรียมถึงกับเคยออกมาเตือนเรื่องนี้อย่างจริงจังเลยว่าในยุคนี้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยสามารถถูกนำมาใช้แกะรอยธุรกรรมและติดตามกิจกรรมส่วนตัวของเราได้แบบเนียนๆเลยลองคิดดูสิครับ AI สามารถเปลี่ยนระบบบัญชีสาธารณะให้กลายเป็นเครื่องมือสอดแนมชั้นดีที่ทำให้ความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานตกอยู่ในความเสี่ยงแบบสุดๆแต่ทุกปัญหามีทางออกเสมอครับและนั่นนำเรามาสู่ส่วนที่3โปรโตคอล V25 ที่ถูกจับตามองในฐานะผู้กอบกู้สถานการณ์นี้ตามรายงานระบุว่าทีมงานหลักของ Pi Network ได้เห็นถึงความอันตรายในจุดนี้ตั้งแต่เนิ่นๆครับจึงได้เกิดการอัปเกรดที่ใช้ชื่อว่าโปรโตคอล V25 ขึ้นมาข้อมูลชี้ว่านี่คือก้าวสำคัญมากๆที่ทาง Pi Network พยายามเข้ามาจัดการกับความท้าทายเรื่องความเป็นส่วนตัวเพื่ออุดช่องโหว่ไม่ให้ข้อมูลของเราถูกติดตามได้ง่ายๆอีกต่อไปแล้วพวกเขาใช้วิธีไหนล่ะหัวใจสำคัญของความพยายามในโปรโตคอล V25 นี้ตามรายงานเรียกว่า CK หรือ X-ray Privacy Protocol ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหมือนฟันเฟืองหลักของการอัปเกรดรอบนี้เลยซึ่งเราจะมาเจาะลึกการทำงานของมันในส่วนที่ 4 ครับไขความลับ CK Proofs การพิสูจน์โดยไม่เปิดเผยสบายใจได้ครับเราจะไม่ไปนั่งแก้สมการคณิตศาสตร์ให้ปวดหัวแน่ๆแต่ถ้าจะให้อธิบาย CK หรือ Zero Knowledge แบบเข้าใจง่ายที่สุดมันก็คือเทคโนโลยีที่ยอมให้เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าธุรกรรมนี้ถูกต้องนะเป็นของจริงนะโดยที่เราไม่ต้องหงายไพ่โชว์ข้อมูลส่วนตัวอะไรเลยครับพูดง่ายๆมันทำหน้าที่เหมือนโล่ล่องหนที่คอยปกป้องข้อมูลที่ละเอียดอ่อนของเราแต่ในขณะเดียวกันเครือข่ายก็ยังสามารถตรวจสอบและยืนยันความถูกต้องได้อย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือประโยชน์หลัก3ข้อที่ V25 นี้มอบให้ตามที่รายงานระบุไว้ครับข้อแรกเลยธุรกรรมยังมีความถูกต้องตรวจสอบตามกฎของเครือข่ายได้เหมือนเดิมข้อ2ข้อมูลของเราได้รับการปกป้องขั้นสุดรายละเอียดส่วนตัวจะไม่หลุดไปอยู่ในพื้นที่สาธารณะและข้อ3สินทรัพย์ปลอดภัยยอดเงินในกระเป๋าหรือสิ่งที่เราถือครองจะไม่มีใครหน้าไหนมาแอบส่องหรือติดตามได้ตามอำเภอใจอีกต่อไปครับแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันจะส่งผลยังไงต่อไปมาดูกันในส่วนที่5ครับอนาคตสำหรับ Pioneers ก้าวต่อไปของเครือข่ายถ้าเรามองภาพกว้างระดับโลกนะครับเทรนด์ตอนนี้ทุกอุตสาหกรรมเทคโนโลยีกำลังมุ่งหน้าไปสู่การปกป้องข้อมูลที่เข้มงวดสุดๆถ้าโปรโตคอลนี้ถูกนำมาใช้งานได้สำเร็จจริงมันจะกลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้เครือข่ายได้เปรียบอย่างมหาศาลเลยล่ะครับในขณะที่โปรเจกต์อื่นๆยังคงต้องปวดหัวกับการแก้ปัญหาข้อมูลผู้ใช้รั่วไหลบนบล็อกเชนแบบสาธารณะอยู่เลยและสำหรับ Pioneers หรือผู้ใช้งานจริงสิ่งสำคัญที่สุดที่จะได้มาในทางทฤษฎีก็คือความอุ่นใจค่ะ
ลองคิดดูว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆบนเครือข่ายได้อย่างอิสระ โดยที่รู้ว่าข้อมูลของเราได้รับการปกป้องอย่างดี ไม่ต้องมาคอยระแวงว่าใครจะมาแอบดูหรือสอดแนมพฤติกรรมการเงินของเราอีก และเรื่องนี้ก็สะท้อนภาพให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นดาบสองคมจริงๆครับด้านหนึ่งมันให้ความโปร่งใสระดับสุดยอดแต่อีกด้านหนึ่งความโปร่งใสนั้นมันก็ดันกลายมาเป็นภัยคุกคามความเป็นส่วนตัวซะเองนี่แหละครับคือภาวะกลืนไม่เข้าใครไม่ออกที่วงการบล็อกเชนพยายามหาทางออกกันมาตลอดท้ายที่สุดแล้วการดึงเอา zero knowledge proofs มาใช้แบบนี้ดูเหมือนจะเป็นทางสายกลางที่ชาญฉลาดมากๆเลยนะครับเพราะมันเป็นการรักษาสมดุลระหว่างความโปร่งใสที่ระบบต้องการกับความเป็นส่วนตัวที่ผู้ใช้ควรได้รับบทวิเคราะห์นี้ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อครับว่าทางสายกลางนี้จะเข้าไปกำหนดทิศทางอนาคตและสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับระบบนิเวศดิจิทัลในวงกว้างได้อย่างไรในระยะยาวแล้วมันจะประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังไว้หรือไม่นี่คือสิ่งที่เราทุกคนคงต้องจับตามองกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่องชาแนลและแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วย อ๋อ หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ